ดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตร้านบุฟเฟ่อาหารเกาหลีที่ชื่อว่า Factory Buffet นะคะตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนาเลยค่ะเรามาดูกันค่ะว่ายังจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ 2,758 บาทตักได้เลยแล้วน้ำจิ้มมาให้เลยนะคะได้คูปองด้วยคูปองส่วนลดเครื่องเคียงนะคะก็น้ำจิ้มพวกเผ็ดสลัดผักมีไก่ทอดด้วยนะคะไก่ทอดข้าวของทานเล่นเยอะมากหมักเนื้อไก่เนื้อโคขุนโคขุนก็มี ที่ถ้าผมหมักเนี่ยชอบกินแบบนั้น มีไอติมด้วยนะคะน้ำจิ้ม บุญ ข ก็ อง กิน ทานเล่นเยอะมากนี่ข้าวยำเกาหลี